รับออกซิเจนยืนอยู่ตรงนี้อาจมรณะเธอถูกใจไหมคำพูดเธอเมื่อกี้ได้ปลุกอสูรที่นอนหลับไหลนอนอยู่ส่วนลึกที่ไหนจิตใจของฉันให้ตื่นแต่เพียงเก่าของมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าสักเรื่อยเมื่อขึ้นมาไม่มีที่ยืนฉันจะไม่ใช่คนเดิมได้โปรดเชื่อฉันก่อนมันจะสายสบเวลากำลังจะออกมามีเวลาได้ต่อไปให้ไกลฉันอีก20 นาทีเราเคยพูดกันฉันจะควบคุมมันไม่ได้แล้วเธอที่เขาขอ